ก็สรุปว่าวันนี้นะครับวิ่งไป55 กิโลนะครับ55 กิโลเห็นไหมครับเพื่อนแล้วผมก็นอนอยู่ที่อ่าวเขาควายนะครับคืนนี้หมึกแดงกับปิกซ่ากับแฟบเคี้ยวนอนอยู่ที่อ่าวใหญ่นะครับพอดีผมมาชักงงแล้วก็มาตกปลาอยู่แถวเนี้ยครับแถวอ่าวเขาควายเนี่ยครับก็เลยทีแรกก็จะไปนอนกับเพื่อนๆแหละไปมาไม่นอนแล้วนี่ครับหลักฐาน55 กิโลนะครับวิ่งจากท่าต้นสนเส้นขี้น้ำเดียวนะครับยังไม่ได้กดสต็อปนะครับเดี๋ยวจะกดสต็อปแล้วนะครับสต็อปสต็อปจบวันนะครับวันนี้55 กิโล